สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด1268โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการกระทรวงคมนาคมมาเลเซียบอกว่าวันนี้มาเลเซียตกลงในหลักการที่จะกลับไปค้นหาซากของเครื่องบินโดยสารสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์เที่ยวบิน MH370 ซึ่งสูญหายไปอย่างไร้ร่องรอยหลังเวลาผ่านพ้นไปนานกว่า10ปีนับเป็นปริศนาในวงการการบินที่ใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งที่จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังไม่สามารถหาคำตอบได้สำหรับเที่ยวบิน MH370 เป็นเครื่องบิน Boeing 777 ผู้โดยสาร277คนและลูกเรือ12คนหายสาบสูญไปในระหว่างการบินเที่ยวบินจากกรุงกัวลาลัมเปอร์ของมาเลเซียไปยังกรุงปักกิ่งในวันที่8มีนาคม2014แอนโทนีโลกรัฐมนตรีคมนาคมมาเลเซียบอกว่าข้อเสนอในการค้นหาพื้นที่ใหม่ๆทางตอนใต้ของมหาสมุทรอินเดียจากบริษัท Ocean Trinity บริษัทสำรวจมหาสมุทรซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทที่เข้าร่วมในการค้นหาเครื่องบินเมื่อครั้งที่แล้วยุติลงในปี 2018 นายโลกบอกว่าบริษัท Ocean Trinity จะได้รับเงิน$70 ล้านหากว่าพบหลักฐานที่มีความสำคัญนายโลกบอกว่ารัฐบาลหวังว่าจะได้ผลเป็นบวกกล่าวคือสามารถพบซากของเครื่องบินและยุติความข้องใจสงสัยของครอบครัวของเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายเจ้าหน้าที่สืบสวนของมาเลเซียแต่เดิมยังไม่ปิดทางในเรื่องความเป็นไปได้ที่เครื่องบินจงใจบินออกนอกเส้นทางที่กำหนดไว้มีการค้นพบซากชิ้นส่วนที่ยืนยันและบางชิ้นที่เชื่อว่าเป็นชิ้นส่วนจากเครื่องบินที่ถูกกระแสน้ำพัดพามาเกยตื้นตามแนวชายหาดของประเทศในทวีปแอฟริกาและหมู่เกาะในมหาสมุทรอินเดีย